ปียกขี้ดินแถวหน้าร้านตายซะเนาะจิ้มตันไปมาถ่ายหาไม่จะเกินเลยตัวมีอยู่เอาล่างเนี่ยนี่คือดีอันนี้ไงหมดเจ็บหรือว่าเข้ามาเอานมให้ลูกกินเร็วนี่สิเบ่งออกเองออกไปแล้วเหนื่อยไหมนาล่าอีอะไรนาล่าเหนื่อยไหมนาล่าแต่ว่าอะไรตุ่มเนี่ยค่ะมันจะขี้ตุ่มไงเดินหลังงานบอกว่าไปหลังล่างอยู่ล่างมันก็ขาดลูกมันไปไหวคือเก่าดูต้องอีกด้วยนึง